ลสวัสดีครับผมทูรัสซันเกมเมอร์กันอีกครั้งหนึ่งครับตอนนี้ผมจะมาสอนทำสัตว์นะคะให้มีชื่อนะครับเราอยากตั้งชื่อสัตว์ว่าอะไรเราก็สามารถตั้งได้นะครับเหมือนจะภาพไปขึ้นอยู่ตอนนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการทำเลยนะอย่างแรกที่ต้องมันก็คือเอวิลนะคะเอวิลแล้วก็เนมชิสนี่มันเนมชิสที่ฉันตั้งชื่อไปแล้วนี่เก็บไปก่อนอันนี้คือใช้แล้วโอเคเดี๋ยวจะเอาเนมชิสมาก่อนละกันเนาะเนมชิสอยู่นี่เนมชิสนะจ๊ะเนมชิสแล้วก็เอาเนมชิสเข้าไปในเอวิลแล้วก็เอาเนมชิสใส่ลงไปให้หมดเลยเนาะอยากได้สัตว์ชื่ออะไรดีเนาะดูสักเอาเป็นนี่แล้วกันทาวซึนทาวซึนเกมเมอร์อะไรกันนะเดี๋ยว MER โอเคแล้วก็เอามาปั๊บได้แล้วเอาปึ๊บแล้วก็จะได้ชื่อนี้ฮะ2000 Gamerผมอยากให้สัตว์ตัวนี้ชื่อ2000 Gamer ไปน่าเป็นไงสวยงามมาก2000 Gamer แค่นี้แหละง่ายมากสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็รบกวนที่จะกด subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย